ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกันและแบ่งปันมุมมองเรื่องราวและไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงินไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้นคุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่และที่อื่นๆไปด้วยกันเชื่อมต่อเรียนรู้และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันทีละบทสนทนาเมื่อเราคิดถึงเรื่องอนาคตพ่อแม่ของผมอายุห่างกับผมเกือบจะ40ปีมันเลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เรามาคิดถึงก็คือปัจจัยเรื่องของเวลาเอาง่ายๆถ้าเกิดผมเรียนจบไปเนี่ยแม้ว่าอีกปีเดียวพ่อแม่ผมเกษียณคนที่เป็นเฟิร์สจ็อบเบอร์จะดูแลได้ไหมดูแลยังไงตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคำว่าโฮมสคูลด้วยครับตอนนั้นแค่บอกว่าพ่อกับแม่ว่าเราจะไม่เรียนต่อใช่ระบบการศึกษาไม่ตอบโจทย์ระบบการศึกษาเป็นระบบที่ล้มเหลวแล้วเราก็อยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ช่วงที่ผมเล่นเกมแล้วผมหาความรู้เรื่องการลงทุนไปด้วยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมาเจอกับโลกคริปโตเราค่อยมาเจอบิตคอยน์เราค่อยมาเจออาจารย์ตั้มตอนลงโชคดีเพราะว่าบิตคอยน์สแตนดาร์ดเวอร์ชันแรกออกพอดีเอาแบบเวลาไปลงหลุมกระต่ายหมดเลยหรอใช่คืออ่านหนังสือเล่มนี้ในเวอร์ชันแรกๆเลยนะใช่ครับมันเปิดโลกมากครับพี่ฝ้ายมันไม่ใช่แค่เรื่องรวยแล้วถ้าเราพูดถึงว่าเรากำลังรำระบบการศึกษาอยู่แล้วมันมีหนังสือเล่มนี้เข้ามาเหมือนเปิดสาเหตุให้เราดูครับพี่ฝ้ายว่าแบบทำไมมันถึงเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องว่าเราจะเก็บบิตคอยน์หรือไม่แต่มันคือเรื่องที่คุณเห็นปัญหาแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะแอคชั่นยังไงคำว่าผู้ประกอบการมันคือผู้เล่นในเกมของเศรษฐกิจมันคือคนที่ทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้มันก็เหมือนกับบิตคอยเนอร์นั่นแหละและอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราผมมองว่ามันคือการให้อิสระมันก็จะกลับไปเรื่องของผู้ประกอบการนั่นแหละว่าเมื่อคนมันมีอิสระและเมื่อคนมันกล้าที่จะคิดกล้าที่จะลงมือทำมันจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆคำตอบเดียวเลยที่คนไม่สามารถมีได้เพราะว่าคนยังไม่สีเขียวถ้าเกิดเราเป็นบิตคอยเนอร์เราก็ต้องทำในสิ่งที่บิตคอยเนอร์ควรจะทำเช่นอะไรเก็บออมการเก็บออมการมองการไกลมันคือสิ่งที่ควรจะทำในยุคก่อนในยุคที่เงินมันไม่เสื่อมค่าเนี่ยมันเจริญแค่ไหนซึ่งตรงนั้นมันเป็นการเปิดโลกมากเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้ภาพอันเนี้ยสตอรี่มันมาอย่างนี้ไอ้สองพี่น้องตระกูลไลท์หรือโบสถ์หลังคาโบสถ์ที่มันไม่เคยมีใครสร้างได้มาก่อนและก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมโลกปัจจุบันถึงไม่มีทำไมเราถึงไม่มีความกล้าหรือไม่มีความบ้าหรือไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือจริงๆพวกเราทุกคนมีแต่สิ่งที่มันทำให้เขาไม่สามารถใช้เวลากับสิ่งนั้นได้มันคือระบบเปลี่ยนอธิบายระบบเปลี่ยนให้เพื่อนรุ่นเดียวกันเข้าใจหน่อยเหมือนนายเล่นเกมแล้วมันดันมีท็อปเซิร์ฟที่แบบเป็นเจ้าของ TM และเขาสามารถเสกของได้ในขณะที่พวกนายหาของแทบตายแต่เขาสามารถเสกของเองได้เขาโกง64% ของคนที่ชม Bitcoin เชียงใหม่ Podcast ยังไม่ได้ Subscribe นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมา Subscribe ในช่องของเรานะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะในการผลิตสื่อดีๆแบบนี้ต่อไปเราสร้าง Bitcoin เชียงใหม่ Podcast ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกทุกคนว่าBitcoin ไม่ใช่เรื่องไกลตัวและเป็นเรื่องที่เราสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองง่ายๆเชิญชวนทุกคนค่ะมา Subscribe และสัญญาว่าจะเชิญแขกรับเชิญที่ทุกคนอยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นมานั่งตรงนี้แน่นอนเอพิโซดนี้นะคะพิเศษอีกแล้วค่ะเพราะว่าเราจะมานั่งคุยกับ Bitcoiner ที่เป็น Gen Zโอ้โหและเขาก็มานั่งอยู่หน้าพี่ฝ้ายแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ฝ้ายสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีค่ะอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาตรงนี้ได้นั่นสิครับผมมาโผล่ตรงนี้ได้ไงนะฮะ แนะนำตัวหน่อยค่ะก็สวัสดีครับผมก็อิสระจากไรชิปครับผมอิสระนะคะจากไรชิปวันนี้พี่ฝ้ายจะเรียกว่าน้องอิดละกันนะคะก็น่าจะเป็นบิตคอยเนอร์ที่พี่ฝ้ายรู้จักและอายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยเจอนะก็ว่าไปนั่นนะ ก่อนที่จะถามว่าใครมาป้ายยาส้มให้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เล่าเรื่องราวก่อนดีกว่าว่าแบบเป็นใครมาจากไหนนะคะเล่าหน่อยค่ะครับผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่มีฉายาว่าเด็กอายุ80นะครับผมเพราะว่าเวลาเล่นมุกอะไรแก่ๆเนี่ยผมก็ทันหมดเลยนะฮะ
ฟังก็ฟังเพลงวงเก่าอะไรเงี้ยมุกเก่าๆก็ทันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแวดล้อมด้วยคนอายุประมาณนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ครับตั้งแต่เด็กเลยค่ะค่ะก็จริงๆน้องตอนนี้อายุ19ครับ19นะคะ19แล้วก็เรียนที่ไหนคะตอนนี้เรียนอยู่นิติศาสตร์รามคำแหงครับผมค่ะแล้วก็ทราบว่าเป็นคนที่เป็นเด็กที่มาจากโฮมสกูลมาก่อนใช่ครับแต่เล่าก่อนว่าก่อนที่จะโฮมสกูลเนี่ยทำไมเราถึงคิดว่าไม่เอาละระบบปัจจุบันเนี้ยระบบมาตรฐานทั่วไปมันเริ่มจากการที่มันก็เป็นช่วงทั่วไปของวัยรุ่นเนาะมันก็จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับและบังเอิญเนี่ยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของผมเนี่ยผมดันไปสนใจเรื่องนึงเรื่องอะไรเรื่องของเกี่ยวกับการเงินการธนาคารแล้วอยู่ดีๆไปแตะเรื่องนี้ได้ยังไงอันเนี้ยก็ต้องขอบคุณไปยังอัลกอริทึมของ YouTube นะครับผมไม่มี YouTube ก็คงไม่มีผมวันนี้นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยเขาแนะนำคลิปนึงขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของโรบอทคิโยซากินะครับผมพ่อรวยสอนลูกค่ะพ่อรวยสอนลูกนะคะแล้วตรงนั้นมันแตะหัวใจเราตรงไหนยังไงมันมีคลิปหนึ่งนะครับผมอันนี้ต้องพูดถึงชื่อช่องก็หน่อยช่อง Start Your Way นะครับผมตอนนั้นเนี่ยมีการสรุปเนื้อหาในหนังสือพ่อรวยสอนลูกมานะครับผมแล้วประเด็นหลักที่เขาชูเนี่ยเขาชูเรื่องของระบบการศึกษาหรือแนวคิดระบบ2ระบบที่ไม่เหมือนกันระหว่างพ่อรวยกับพ่อจนนะฮะพ่อจนเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเลยในระบบจบมาเป็นครูเป็นอาจารย์อยู่ในระบบเรียนอย่างเก่งเลยแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยังจนในขณะที่พ่อรวยเนี่ยเรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็พอตู่ๆไทยๆไปได้แต่เป็นหัวหน้าคนมีธุรกิจและทำให้ตัวเองรวยได้แล้วตอนนั้นขอถามนิดนึงย้อนไปก่อนตอนนั้นเราเรียนอยู่ชั้นอะไรอายุเท่าไหร่ตอนนั้นสักประมาณม.2 ครับม.2 นะคะม.2 YouTube pop up พ่อรวยสอนลูกขึ้นมาแล้วทำให้เราแบบปิ๊งขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยฉันจะเป็นแบบนั้นให้ได้ใช่คือฉันจะเป็นพ่อคนที่บอกว่าเป็นฝั่งพ่อรวยใช่ไหมใช่ตอนนั้นเราเรียนอยู่ในระบบการศึกษาไทยปกติใช่ครับวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเราจะไปบอกครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เราว่ายังไงบ้างอันนี้ต้องเท้าความนิดนึงเพราะว่ามันประกอบกับหลายเรื่องที่ตอนนั้นเราคิดเรามีปัจจัยทั้งเรื่องของความกดดันในระบบที่เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเคมันเรียนหนักนะแล้วเราเริ่มไม่เห็นทางว่าเราจะเอาตรงนี้ไปใช้ได้ยังไงประกอบกับอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือเมื่อเราคิดถึงเรื่องอนาคตอนาคตด้วยความที่พ่อแม่ของผมอายุห่างกับผมเกือบจะ40ปีประมาณ38ปีมันเลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เรามาคิดถึงก็คือปัจจัยเรื่องของเวลาที่เอาง่ายๆถ้าเกิดผมเรียนจบไปเนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยเรียนจบปี4ก็สักประมาณ First Jumper ก็ประมาณแบบ22 23ใช่ไหมประมาณ21บวกกับ3859แปลว่าอีกปีเดียวพ่อแม่ผมเกษียณแล้วคนที่เป็น First Jumper จะดูแลได้ไหมดูแลยังไงตอนนั้นเราคิดอย่างนี้แล้วนะใช่ค่ะบรรยากาศของโรงเรียนในวันนั้นที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะออกนอกระบบแล้วล่ะมันเป็นยังไงหรอบรรยากาศในห้องเรียนตอนนั้นเราเป็นเด็กเรียนดีไหมคะเด็กหลังห้องครับเด็กหลังห้องแต่อันนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่าเคยเป็นเด็กเรียนดีค่ะที่ไปเป็นเด็กหลังห้องมันเป็นยังไงใช่จะเรียกว่าไงเหมือนเราเป็นคนที่มันมีความเหมือนเนิร์ดอยู่นิดๆมันมีความกิ๊กอยู่นิดๆคือเราเป็นคนที่แบบถ้าเกิดสนใจอะไรแล้วแบบจะดีฟกับมันแล้วบังเอิญว่าเรื่องตอนนั้นที่สนใจในตอนช่วงเปลี่ยนผ่านนะตอนช่วงแบบจากประถมขึ้นมามัธยมเนี่ยมันคือเรื่องเกมใช่ชอบเล่นเกมอะไรตอนนั้นโอ้โหลองพูดออกมาสักชื่อ2ชื่อได้ไหมได้ค่ะROV ค่ะหลายๆคนก็คงชอบครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็เกมทั่วไป PUBG พวกอะไรพวกนี้ครับผมแนว Battle Royale แล้วก็แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกเกมนึงที่อันเนี้ยคือติดมาจนถึงแบบช่วงที่มาทำโฮมสคูลแล้วมันก็สอนอะไรผมเยอะเหมือนกันนั่นก็คือ Ragnarok ครับผมค่ะมีคนยิ้มเยอะหลายคนเลยที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้นะคะ
อะตอนนั้นเราอะไรที่ทำให้เราเป็นเด็กหลังห้องเพราะว่าเราติดเกมหรือทำให้ผลการเรียนเราลดลงอย่างพวกภาพเลยเหรอหลักๆแล้วอ่ะสอบในห้องมันไม่ได้แย่แต่แค่ไม่ส่งงานเพราะว่าเรามัวแต่ไปเล่นเกมใช่มันสนุกมากไหมลองเล่าให้พี่ฝ้ายฟังหน่อยสิมันยังไงมันเป็นโมเมนต์ยังไงที่ทำให้เราถึงขั้นแบบเราไม่อยากโฟกัสในส่วนอื่นละโอ้โหถ้าให้วิเคราะห์นะให้วิเคราะห์นะครับพี่ฝ้ายมันเหมือนกับเราทำแล้วเรา achieve อะเราลงทุนเราลงเวลาของเราในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ผลตอบแทนกลับมาผลตอบแทนคือเราชนะผลตอบแทนในการฝึกฝีมือคือเราเก่งขึ้นผลตอบแทนคือเราเล่นเก่งจนกระทั่งแบบมีคนชมหรือแม้กระทั่งรวมทีมกันไปแข่งก็มีอะไรแบบนี้เราเคยไปแข่งด้วยเคยครับเป็นไงบ้างสนามแข่งจริงเป็นยังไงก็ตอนนั้นแข่งแบบทัวร์แบบเล็กๆในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับผมก็มีแบบมันได้สัมผัสการแบบเป็นทีมจริงๆแล้วก็มีการแบบติดต่อกับฝั่งตรงข้ามว่าแบบนัดเวลากันในการแข่งอะไรเงี้ยครับผมก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะจบรอบที่2มั้งในรอบแบ่งกลุ่ม4ทีมอะไรเงี้ยแล้วเขาเอาแค่ทีมเดียวก็เลยไม่ได้ไปต่อบวกกับก็มันก็จะมีปัญหาแล้วว่าพอเราอยากจะเป็นนักแข่งแต่เพื่อนร่วมทีมก็ไม่พร้อมกับเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องห่วงเรื่องผลการเรียนเขาก็ห่วงเรื่องอะไรก็โดนพ่อแม่สั่งห้ามอะไรแบบนี้ครับและทีมก็เลยสลายไปครับผมเวลาสังคมมีหรือคนต่างๆชอบพูดบอกว่าไอเด็กติดเกมอนาคตไม่มีหรอกรู้สึกยังไงบ้างเราคิดว่ามันเป็นคำที่จริงไหมมันทั้งจริงและไม่จริงผมว่าในฐานะเด็กติดเกมคนหนึ่งผมก็เห็นตัวอย่างหลายๆคนที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จโดยประสบความสำเร็จโดยการที่เอาแนวคิดจากเกมไปใช้ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณ CK อย่างเงี้ยช่วงนึงเขาก็ติดเกมหนักมากหรืออย่างนายอาร์มอย่างเงี้ยก็ติดเกมช่วงทุกวันนี้ก็ยังเล่นเกมอยู่แต่ว่าเขาเอาสกิลในการที่เขาลงดีฟกับมันแล้วเขาลงดีฟไปด้านโค้ดเขาลงดีฟไปด้านโปรแกรมเมอร์และเอาตรงนี้เป็นแรงผลักดันในการที่เขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรแบบนี้มันก็เป็นแรงผลักดันได้มันเป็นดาบสองคมอะครับพี่ฝ้ายมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไงมากกว่าค่ะทีนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ต่อในการเรียนในระบบแล้วที่บ้านเราสนับสนุนไหมหรือยังไงในวันที่เราไปพูดคุยกับที่บ้านความโชคดีของผมคือพ่อแม่โอเคโอเคแล้วตอนนั้นเรารู้ได้ยังไงว่ามันเหมาะกับเราโฮมสคูลนี่มันเหมาะกับเรามันตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคำว่าโฮมสคูลด้วยครับตอนนั้นแค่บอกว่าพ่อกับแม่ว่าเราจะไม่เรียนต่อใช่แค่นั้นเลยแล้วพ่อแม่ว่ายังไงก็แม่เห็นด้วยส่วนพ่อเนี่ยก็เหมือนกลางๆไม่ได้ว่าห้ามหรือว่าไม่ได้ว่าสนับสนุนใช่ก็แต่อารมณ์ผมเข้าใจแกนะว่าแบบก็อยากลองก็ลองอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็มองว่าแบบโอเคมันทางนี้มันก็อยากให้เอาตัวรอดได้หลักๆประมาณนี้ครับค่ะเหตุผลที่เอาไปบอกพ่อแม่ว่าจะไม่เรียนต่อแล้วคืออะไรอะคะระบบการศึกษาไม่ตอบโจทย์ระบบการศึกษาเป็นระบบที่ล้มเหลวอะไรประมาณเนี้ยเพราะช่วงนั้นผมอินแบบพอไปฟังพ่อเรียนสอนลูกแล้วผมไปอินกับการอ่านเรื่องพวกนี้มากค่ะแล้วเราก็อยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะใช่ครับพอเราตัดสินใจออกจากระบบแล้ววันแรกที่เราออกจากระบบเป็นยังไงบ้างคะตามภาษาคนมีเวลา กดเกมยับสิครับรออะไรล่ะก็กดเกมครับผมได้กี่วันคะเป็นปีเหมือนกันนะจริงปะครับคือเล่นเกมไปเลยทั้งปีเราอ่านหนังสือเพิ่มไหมเพราะว่าเราอยากเป็นentrepreneur ไงตอนนั้นอ่านอะไรบ้างคะตอนนั้นก็Why the Rich Getting Richer ของโรเบิร์ต คิโยซากิแล้วก็มีไปอ่านChoose to be Rich มั้งเลือกที่จะรวย2เล่มนี้แล้วก็มีไปอ่านของตอนนั้นพอรู้จักโรเบิร์ต คิโยซากิแล้วก็ไปหาโค้ชหนุ่มด้วย
ไป โค้ชหนุ่มด้วย หมายถึงว่าไปอ่านของโค้ชหนุ่มด้วยไปฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ ค่ะ มีฟังพอดแคสต์หลายตัวตอนนั้นก็ The Standard เพิ่งมีพอดแคสต์ใหม่ๆเลยมั้งพวกแบบ The Productive อะไรเงี้ย ค่ะ ครับผม Super Productive หรือว่า Money Case by Money Coach อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เพิ่มความรู้เรื่อยๆบวกกับกดเกมเรื่อยๆเหมือนกัน มีความสุขไหม สนุกนะสนุกมีความสุขมาก มีความสุขมากใช่ไหม ใช่ แล้วเริ่มกลับมา ตอนนั้นเรารู้ละว่าเราอยากเป็น entrepreneur เนาะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจพี่ฝ้ายมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องรวยในตอนนั้นนะ ใช่ ไม่รู้นะอันนี้คือ ครับ ฟังจากที่เล่านะคะ เพราะว่าเรามีความ insecure อยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยพ่อแม่ฉันอะอายุห่างจากฉันเยอะ ครับ เพราะฉะนั้นฉันต้องรวยให้เร็วให้ ใช่ ต้องดูแลให้ได้ใช่ไหมคะอันนี้ประมาณนี้เนาะอ่ะพอเรารู้ตัวทุกอย่างแล้วอะเราเริ่มโฮมสคูลหรือยังหลังจากที่1 ปีเล่นเกมจัดหนักเลย แล้วมาโฮมสคูลกันตอนไหนเอ่ย หลักๆอ่ะจริงๆแล้วผมต้องใช้คำว่า unschooling เพราะว่า ค่ะ ไม่ได้ homeschool ค่ะ แบบ หาความรู้เองเลยใช่ไหม ครับใช่ อ้าวแล้วเวลาเราเข้ามหาลัยจะเข้ายังไงอะ ผมโชคดีตรงที่ว่าตอนที่ผมคิดได้ตอนม.2 อ่ะผมเกิดจะไม่เรียนต่อ ค่ะ แต่ผมก็ยังเรียนต่อจนได้วุฒิม.ต้น ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถแล้วรามคำแหงเนี่ยมหาลัยรามคำแหงเนี่ยมันมีเปิดรับสมัครระบบ pre degree ก็คือไม่ต้องมีวุฒิม.ปลาย ค่ะ ก็สามารถเอาวุฒิม.ต้นเนี่ยไปสมัครแล้วก็เรียนมหาลัยได้เลย ค่ะ โดยก็เรียนแบบมหาลัยทั่วไปก็คือ4 ปีแต่ว่าตอนจบเนี่ยถ้าเกิดอยากได้วุฒิปริญญาตรีก็คือเอาพวกสอบเทียบอะ ค่อยมาสอบค่อยมายื่นอย่างเงี้ย ใช่ เหรอคะ ใช่ครับใช่ อ๋อโอเคงั้นแสดงว่าตอนเนี้ยเราอยู่ปีอะไรแล้วเอ่ย ประมาณปี 3 ครับ ว้ายอยู่ปี 3แล้วเหรอ ใช่ ใกล้จบแล้วเนาะ ครับผม ปีหน้าก็จะรับปริญญาแล้วนะคะ ครับผม เรียนนิติศาสตร์ ครับ อ่ะพอเราเรียนนิติศาสตร์แล้วเนี่ยเราต้องอ่านหนังสือเยอะถูกไหม ครับใช่ เราชอบไหมคะเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมทำงานกฎหมายก่อนที่จะเรียนนิติศาสตร์ เพราะว่าที่บ้านทำหรือยังไงคะ มันจะมีแกลบตรงนี้อยู่ฮะว่าผมมันต้องเล่าย้อนนิดหนึ่ง ค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ผมเล่นเกมอะแล้วผม ค่ะ หาความรู้เรื่องการลงทุนไปด้วย มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมาเจอกับโลกคริปโต อ๋อโอเค ตอนนั้นเจอโลกคริปโตแล้ว ครับ แต่ว่ายังไม่ได้รู้ว่าบิตคอย ครั เอา บ คอยหรืออะไร ครับ ค่ะ แล้วก็ค่อยมาพอเจอคริปโต เราค่อยมาเจอบิตคอยเราค่อยมาเจออาจารย์ตั้ม ค่ะ อะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนั้นอายุ16-17เองอะ ครับประมาณนั้น ตอนนั้นโลกคริปโตในความคิดของเรามันน่าสนใจไหมคะ มันก็เป็นทางหนึ่งที่เราสามารถแบบรวยได้ไง อ่า ใช่ไหมฮะ มันอยู่ในเกมด้วยไหม ตอนนั้นที่ผมเล่นไม่ได้อยู่ครับ ค่ะ ไม่ได้อยู่ ค่ะ เราคิดว่าคริปโตจะทำให้เรารวยได้เพราะอะไร ซื้อต่ำขายสูงว่า ซื้อตามขายแล้วเราก็ลงทุนไปด้วยไหมตอนนั้น มีครับมี จำได้ไหมว่าเหรียญแรกที่เราซื้อคืออะไรอะ แต่ความโชคดีของผมคือ เหรียญแรกผมซื้อคือบิตคอยนะฮะ โอ้โหทำไมต้องเป็นบิตคอยล่ะตอนนั้น หรือว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นเหรียญใหญ่เหรอ ตอนนั้นตอนนั้นครั้งแรกเลยที่ผมเจออ่ะผมไปเจอกับกลุ่มของลุงนิก ค่ะ ลุงนิกรีแกน ค่ะ แล้วก็แกก็จะสอนแบ่งพอร์ตอะใช่ไหมฮะมีพอร์ตบิตคอยมีพอร์ตตัวอีเธเรียมหรือตัวอะไรที่มันลดหลั่นกันลงไปอย่างเงี้ยแบ่งสัดส่วนเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยครับแล้วพอผมแบ่งเสร็จปุ๊บผมมีเงินอยู่นิดหน่อยผมก็เลยจะซื้อเหรียญอะไรดี KYC เอาของพ่อนะ ค่ะ อะไรเงี้ย เพราะว่าอายุยังไม่ได้ ใช่ นะ ใช่ ค่ะ แล้วผมก็เลยกดซื้อตัวแรกกดซื้ออะไรดีนะกดบิตคอยแล้วกันปุ๊บ เป็นไงบ้าง ดีความรู้สึกดีมากเลย เราได้กำไรไหมตอนนั้น ตอนนั้นก็กำไรนะฮะเป็นช่วงแบบช่วงตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่มันท็อปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ลงมาราวๆ40,000 ค่ะ ก่อนที่มันจะขึ้นไป ตอนขึ้นเนี่ยก็ต้องดีใจแหละ ใช่ แล้วตอนลงล่ะ ตอนลงเป็นไงบ้างอะ แต่ตอนลงโชคดีเพราะว่าเป็นช่วงที่พอผมซื้อไปสักพักครับหนังสือ Bitcoin Standard เวอร์ชันแรกออกพอดี ค่ะ แล้วผมก็เลยตอนนั้นไม่รู้เลยว่ามันลงมันอะไรเอาแบบเวลาไปลงหลุมกระต่ายหมดเลย หรอ ใช่ คืออ่านหนังสือเล่มนี้ ครับ ในเวอร์ชันแรกๆเลยนะ ใช่ครับ ค่ะ ใช่ครับ ว้าวแล้วรู้สึกว่ามันใช่ไหมมันแบบนี่แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารวยในอนาคต มันเปิดโลกมากครับพี่ฝ้ายมันไม่ใช่แค่เรื่องรวยแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โลกนี้มันช่างเลวร้ายซีนี่ไกลนะซึ่งจริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าก็ก่อนที่จะมาอ่านหนังสือนี้ค่ะ ถ้าเราพูดถึงว่าเรากำลังแบบด่าเรากำลังปักปรำระบบการศึกษาอยู่อะแล้วมันมีหนังสือเล่มนี้เข้ามาเหมือนเปิดสาเหตุให้เราดูครับพี่ฝ้ายว่าแบบทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วเราไปไหนต่อล่ะพอมันเป็นการศึกษาแล้วในเรื่องในนี้มันไม่ได้พูดถึงเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเนาะมันพูดอีกหลายเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละต้องไปแก้เนี่ยเงินค่ะเรื่องของเงินเนี่ยก็กลับมาที่เรื่องของเงินแล้วในฐานะที่เราเป็นเจนซีเป็นเจนที่อายุน้อยครับเราจะไปแก้ไขยังไงได้บ้างในส่วนของ individual หรือในส่วนของตัวเราแก้ยังไงได้บ้างส่วนตัวผมเราต้องเริ่มจากในด้วยความที่พอเป็นบิตคอยเนอร์มันจะมีความเป็นอิสระนิยมค่ะเราก็ต้องพึ่งตัวเองก่อนมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องว่าเราจะเก็บบิตคอยหรือไม่แต่มันคือเรื่องที่คุณเห็นปัญหาแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะแอคชั่นยังไงมันเป็นเรื่องของผมชอบที่มีคนบอกว่าแบบเรื่องของโค้ชหนุ่มกับเรื่องของอาจารย์ตั้มมันเป็นเรื่องแบบเหมือนเชื่อมต่อกันค่ะมันคือเรื่องที่คุณต้องมีวินัยทางการเงินก่อนแล้วคุณค่อยมาหาทางออกว่าโซลูชันคืออะไรฉะนั้นเมื่อคุณเห็นปัญหาแล้วคุณต้องไปแก้ที่สุขภาพการเงินก่อนค่ะเป็นอันดับแรกและพอมันมีเหลือเก็บและคุณค่อยหาทางออกว่าไอ้เงินที่คุณเหลือเก็บจะเอาไปลงกับอะไรเก็บในบิตคอยเก็บในทองคำเก็บในที่ดินหรือเก็บในอะไรค่ะแต่ก่อนที่เราจะเก็บเงินเราต้องหาเงินให้ได้ก่อนครับในฐานะที่เราเป็นเด็กน้อยอายุน้อยทำงานยังไงหาเงินยังไงดีกว่าอันนี้แหละเป็นจุดที่ตอนนั้นในช่วงนั้นที่ก่อนที่จะเข้าไลฟ์ชิปผมก็กำลังเรียกว่าไงค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงตอนนั้นก็มีไปแบบด้วยความที่เราเล่นเกมก็มีไปสตรีมเกมบ้างไปขายของในเกมบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็พอได้นิดๆหน่อยๆจนกระทั่งพอเราได้มาเข้าไลฟ์ชิปเราได้แบบทดลองอะไรมากขึ้นพี่ตั้มเนี่ยก็มีแบบสนามทดลองให้เราเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแปลบทความทำคลิปไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งคือผมก็อันนี้คือในฝั่งไลฟ์ชิปในฝั่งบิตคอยเนอร์แต่ในฝั่งของที่บ้านเนี่ยในมุมของที่บ้านเนี่ยเราก็เป็นเหมือนเด็กที่อยากจะทดลองอะไรไปเรื่อยนะฮะแล้วก็พ่อก็จะพูดตลอดว่าแบบอยากจะทดลองอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ไปเรียกว่าไงไปกับพ่อช่วงนั้นเพราะว่าอยู่บ้านไปก็ไม่ได้ทำอะไรช่วงนั้นก็มีการไปศาลกับพ่อแล้วก็ได้เห็นได้ทำอะไรบ้างอยู่นะครับแล้วเราชอบไหมเวลาเราไปตามคุณพ่อไปขึ้นศาลเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเป็นทนายเนาะค่ะบริษัททนายนะคะค่ะก็ชอบเพราะได้เงินอะไรเงี้ยเพราะแบบไปแล้วพ่อก็จะให้ค่าขนมอะไรเงี้ยครับค่ะก็จะได้ในส่วนนั้นมานะคะตอนนั้นเราไปช่วยด้านไหนบ้างคะขับรถเป็นขับรถนะคะแล้วก็ไปสเต็ปเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเริ่มจากแบบขับรถแล้วก็ไปมีคุยกับพ่อวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยวิจารณ์การทำงานว่าเราทำอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคนนี้เขามีจุดอ่อนยังไงอะไรเงี้ยครับผมค่ะในการแบบขั้นตอนในศาลเนาะในการที่เราจะสืบพยานคนนี้น่าเชื่อถือไหมเนี่ยพ่อถามอย่างนี้ไปเห็นเปล่าว่าพยานเขาตอบยังไงเข้าไปไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยเราเริ่มจากการที่เอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันให้มันเหมือนเป็นเรื่องปกติเหมือนเราวิจารณ์หนังสักเรื่องนึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วมันก็ซึมซับไปเองเข้าใจละก็เลยมีทักษะ critical thinking อยู่นั่นเองนะคะโอเคค่ะเราเห็นละว่าอิฐเนี่ยมีของดีในตัวเยอะมากนะคะเยอะมากจริงๆพอมี critical thinking เนี่ยเวลาเรามองไปรอบกายเราเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาเห็นแนวทางแก้หรืออะไรก็ตามใช่ไหมคะปัญหาหลักๆที่เราเห็นในประเทศไทยหรือในกรุงเทพก็ได้ค่ะในรอบบ้านเราเนี่ยมันคืออะไรคนไม่กล้าเป็นผู้ประกอบการครับเพราะว่าคำว่าผู้ประกอบการมันคือผู้เล่น
ค่ะผู้เล่นในเกมของเศรษฐกิจมันคือคนที่ทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้มันก็เหมือนกับบิตคอยเนอร์นั่นแหละที่เราทำเรื่องเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ค่ะสร้างระบบการเงินที่ไร้ศูนย์กลางสร้างระบบการเงินที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องมีบัตรประชาชนแค่คุณมีโทรศัพท์หรือคุณโทรศัพท์ปุ่มกดเครื่องนึงคุณก็สามารถเข้าถึงระบบนี้ได้เนี่ยมันคือเรื่องของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เราอยากจะสร้างโลกที่คนที่อายุห่างกับพ่อแม่40ปีได้อยู่กับพวกเขาได้โดยที่ก็มีรายได้ประมาณนึงเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงเขาได้แทนที่จะต้องมาอยู่ในระบบ21ปีแล้วมาเริ่มต้นเท่ากันกับคนอื่นค่ะเงินเดือนเท่ากันกับคนอื่นประสบการณ์ไม่มีอะไรต่างกันมันคือโลกของการที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ครับผมรู้สึกว่าประเทศเรายังขาดจุดนี้มันเป็นความกลัวใช่ไหมมันเป็นความกลัวที่อยู่ในชีวิตเราหรือเปล่าโอ้ถ้าพูดเรื่องนี้ผมมองว่ามันประกอบกันด้วยกันหลายเรื่องนะครับพี่ฝ้ายตั้งแต่เรื่องของนิสัยประจำประเทศอันนี้ผมแบบเอาคำของเฮียวิทมา Humanware เป็นยังไงลองเล่าหน่อยสินิสัยประจำชาตินี้สัก3 อันอะ Humanware ของคนไทยอย่างเงี้ยเรื่องของการแบบความเฮฮาการสังสรรค์ใช่ไหมเราเป็นชาติที่สามารถเฮฮาพูดคุยสนิทสนมได้ใช่ไหมฝรั่งก็จะมองว่าแบบเราเป็นคนเฟรนลี่ใช่ไหมครับเข้าถึงง่ายเรื่องที่1เรื่องที่2จะมองว่าเราเป็นชาติที่อุดมสมบูรณ์มากจนทำให้บางทีเราอาจจะไม่ชินกับความลำบากมันจะไม่เหมือนกับประเทศอย่างเยอรมันอย่างเงี้ยที่แบบอากาศหนาวฉันต้องคำนวณทุกอย่างฉันต้องหาทรัพยากรให้ได้ไม่ฉะนั้นฉันจะตายครอบครัวฉันจะตายคนจีนอย่างเงี้ยต้องโลสำเภาหนีสงครามมาถ้าเกิดฉันไม่ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวฉันจะตายลูกฉันจะตายตรงเนี้ยคนไทยพอออกไปในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากคิดอะไรใหม่ๆเนาะใช่อันนั้นก็แบบน่าจะเป็นข้อเสียซะเยอะเลยล่ะมันเป็นความที่แบบคุณไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำอะไรมันก็เลยยิ่งไปกว่าความเสี่ยงอีกเนาะใช่ค่ะกลับไปพูดคุยกับคนรุ่นเดียวกันบ้างไหมเพื่อนเก่าๆเราก็มีบ้างครับก็มีบ้างเป็นไงบ้างคุยกันรู้เรื่องไหมคะถ้านายพวกนายดูคลิปนี้อย่าโกรธนะ แต่คือเราเข้าใจได้เพราะว่ามันคือโลกที่มันไม่เหมือนกันแล้วกันโลกของการเรียนมหาลัยมันจะมีอีกแบบนึงเขาก็จะไปมันคือเรื่องของ specialization อ่ะการที่แบบคุณใช้เวลากับเรื่องนี้แน่นอนคุณก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้คุณอยู่ในสังคมมหาลัยคุณก็จะรู้ว่าวิธีในการใช้ชีวิตในมหาลัยเป็นยังไงแน่นอนตรงนั้นก็คืออีกเรื่องนึงส่วนเรามาอยู่ในชีวิตของอาจจะเรียกว่าไงมาอยู่กับคนที่เขาทำงานมาอยู่กับโลกอนาคตมาอยู่กับนึกออกไหมโลกอนาคตมาอยู่กับคนที่แบบเป็น Gen Y คนที่เขาทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะใช่แต่ก็สนุกไหมหมายถึงเรารู้สึกแฮปปี้รู้สึกสนุกไหมเวลาอยู่กับคนกลุ่ม Gen Y และ Gen X ขออนุญาตนะครับพี่แต่โคตรมันเลยโคตรมันเลยหรอในชอบแบบโมเมนต์ไหนที่สุดอะค่ะเวลาเราอยู่กับคนกลุ่มนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างชอบเวลาพี่แจ็คเขาพูด8 ชั่วโมงอะครับเขาพูดได้จริงป่ะ8 ชั่วโมงได้จริงเขาไม่หลับไม่นอนนะไม่หลับ เขาสามารถพูดได้8 ชั่วโมงจริงๆหรอคะครับผมแล้วเราก็นั่งฟังเขาครับผมโอ้โหบางทีก็นอนฟังอะโอเคเอพิโซดต่อไปน่าจะเป็นแจ็คเนี่ยแหละเดี๋ยวต้องเชิญเขามานั่งตรงนี้แล้วแต่ไม่ได้8 ชั่วโมงแน่นอนตำนานจริงๆนานมากใช่ไหมโอเคกลับมาที่The Bitcoin Standard นะคะถ้าจะถามว่าชอบบทไหนมากที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วมันแบบมันดูประเทืองปัญญาทำให้แบบรู้สึกเรามีเราเห็นอะไรมากขึ้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะบทที่6เป็นยังไงบ้างที่ถ้าจำผิดขออภัยนะครับพี่โจ มันเป็นการเล่าเรื่องของมันจะเป็นในลักษณะของการเล่าเรื่องมากกว่าครับว่าแบบในยุคก่อนโลกเป็นยังไงกว่าเขาจะเขียนภาพเขียนได้อันนึงเนี่ยเป็นยังไงในยุคของมาตรฐานทองคำเนี่ยมันซีวิไลซ์ยังไงค่ะในยุคของเรเนซองส์มันเป็นยังไงในยุคที่เงินมันไม่เสื่อมค่าเนี่ยมันเจริญแค่ไหนซึ่งตรงนั้นมันเป็นการเปิดโลกมากเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้ภาพอันเนี้ยสตอรี่มันมาอย่างนี้ค่ะ
ไอ้ประติมากรรมชิ้นนั้นเนี่ยสตอรี่มันมาอย่างนี้ไอ้การวิจัยสองพี่น้องตระกูลไลท์หรือโบสถ์หลังคาโบสถ์ที่มันไม่เคยมีใครสร้างได้มาก่อนการผ่าตัดสิ่งมีชีวิตเพื่อศึกษากล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนบวกกับตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะและพอมาเจอเรื่องพวกนี้มันเหมือนเราอ่านสารคดีหรืออ่านการ์ตูนวิทยาศาสตร์นะครับมันทำให้เราแบบเปิดโลกมันทำให้เราแตกไอเดียได้หลากหลายมากเลยค่ะแล้วก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมโลกปัจจุบันถึงไม่มีแบบนี้ค่ะตลอดเวลาที่อ่านมันมีแต่คำถามนี้นะฮะเฮ้ยแล้วทำไมโลกปัจจุบันถึงไม่มีแบบนี้ทำไมถึงไม่มีแบบนี้ทำไมถึงไม่มีไอ้บ้าสองคนที่อยู่ในโรงนาพ่อแม่ไม่ทำอะไรเลยวันๆนั่งแต่แบบฝันลมๆแรงๆว่าตัวเองจะบินได้อะค่ะแต่ไปมาเขาทำได้ค่ะเพราะเขาอยู่ในยุคนั้นหรือเปล่ายุคที่ทุกอย่างมันดูสร้างสรรค์อะซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะมันเป็นอดีตเนาะคำถามคือถ้าเราบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันพัฒนาเรามาถึงจุดเนี้ยค่ะและทำไมมนุษย์ในปัจจุบันนี้ในวันนี้ถึงไม่สามารถเป็นแบบไอ้บ้าสองคนนั้นได้ค่ะทำไมเราถึงไม่มีความกล้าหรือไม่มีความบ้าหรือไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าค่ะหรือจริงๆพวกเราทุกคนมีแล้วทุกคนฝันไหมอยากว่าแบบฉันจะบินได้หรือฉันจะเป็น AI หรือฉันจะแบบทุกคนมีความฝันทุกคนมีนวัตกรรมแต่สิ่งที่มันทำให้เขาไม่สามารถใช้เวลากับสิ่งนั้นได้มันคือระบบเฟียดค่ะอธิบายระบบเฟียดให้เพื่อนรุ่นเดียวกันเข้าใจหน่อยเหมือนนายเล่นเกมอะแล้วมันดันมีท็อปเซิร์ฟที่แบบเป็นเจ้าของ GM เป็นคนแบบเป็นเด็ก GM อะและเขาสามารถเสกของได้อะในขณะที่พวกนายแบบหาของแทบตายแต่เขาสามารถเสกของเองได้เขาโกงอะโอ้โหชัดมากชัดมากๆเลยแล้วจะแก้ระบบเฟียดได้ยังไงคะก็ทำให้เกมนี้มันโกงไม่ได้สิทำยังไงอะดึงตัวกลางออกเอาล่ะลองนี่แหละเป็นสาเหตุที่เรารู้สึกว่าเราอยากออมเงินใน Bitcoin แต่เรามี critical thinking การอ่านหนังสือเฉยๆไม่สามารถที่จะ proof ได้ว่ามันจริงอะไรโมเมนต์ไหนที่ทำให้รู้สึกว่า Bitcoin คือของจริงสำหรับเราครั้งแรกที่รันโนดครับเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะคือพอเราอ่านหนังสือหรือว่าอยู่ในวงของคอมมูนิตี้ของ Bitcoin มันจะมีหลายท่านมากเลยที่มาให้ความรู้ใช่ไหมฮะเราก็เลยได้รู้จักเรื่องนึงก็คือการรันโนดค่ะการรันโนดมันคือการที่เราทำลงรักษาไว้ซึ่งBitcoin บลาบลาบลาใช่ไหมเราจะได้เห็นของจริงเลยว่าการโอนเนี่ยมันโอนกันยังไงไอ้ time stamp ที่ว่าเนี่ยหรือการรับข้อมูลจากแต่ละโนดเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยลองแบบโง่ๆเลยก็คือไปลงตัวโนดใน Windows เนี่ยแหละฮะลงในคอมตัวเองนั่นแหละตอนนั้นออกเคลียร์เน็ตด้วยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือเราได้เห็นไอ้โปรแกรมที่ว่าเนี่ยมันรันได้จริงๆและ Bitcoin ที่เรามีใน Exchange หรือตามที่เราเก็บไว้มันมีจริงๆในบล็อกมันมีจริงๆในเมมพูลมันมีจริงๆในระบบนี้และเราสามารถกดเพื่อดูธุรกรรมเราสามารถกดเพื่อรวมธุรกรรมเราสามารถส่งให้ใครก็ได้บนโลกใบนี้มันมีคนที่เก็บข้อมูลของบล็อกของเราและเราก็เก็บข้อมูลของบล็อกของคนอื่นเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราจับต้องได้ว่าไอ้ระบบเนี้ยไอ้โค้ดเนี่ยไอ้เกมเนี่ยมันมีอยู่จริงมันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ใครสมมุติขึ้นมาแล้วถ้ามันมีคำถามสำหรับคนหลายๆคนเลยแหละแล้วถ้าวันหนึ่งไฟมันดับทั้งโลกขึ้นมาจะทำยังไงBitcoin เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องกังวลนะครับผมตอนนั้นหาเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะทำยังไงตอนสมมติว่าไฟมันดับจริงๆค่ะทำยังไงเราก็มีสำรองข้อมูลไว้อยู่แล้วใช่ไหมตามฮาร์ดดิสก์ตามอะไรก็อย่างที่บอกว่าเราสำรองข้อมูลของกันและกันเพราะฉะนั้นข้อมูลมันมีเก็บไว้อยู่แล้วมันรอวันที่ไฟจะกลับมาแล้วก็มาเชื่อมต่อถึงกันอีกครั้งค่ะแล้วก็จริงๆเราจะสร้างไฟมันก็ไม่ยากเลยก็เอาแม่เหล็กมาอันนึงเอาทำไดนาโมแล้วก็ปั่นอยู่มันก็ได้แล้วไฟแสดงว่ายุคของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆเลยครับBitcoin มันจะหมดในยุคเราหรือเปล่านะถ้ามีคนบอกอย่างนี้ยังไงต่อดีสู้ๆครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับโอเคหลักๆก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบก็คือว่ามันมีจำกัดใช่ไหมที่ฟังดูเมื่อกี้นะเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเงินเฟียดอ่ะและอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราผมมองว่ามันคือการให้อิสระคนค่ะการที่คนมีอิสระมันสามารถทำให้เกิดความหลากหลายมันก็จะกลับไปเรื่องของผู้ประกอบการนั่นแหละว่าเมื่อคนมันมีอิสระแล้วเมื่อคนมันกล้าที่จะคิดกล้าที่จะลงมือทำอ่ะมันจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆค่ะซึ่งคำตอบเดียวเลยที่คนไม่สามารถมีได้เพราะว่าคนยังไม่สีเขียวก็คือยังมีเงินไม่พอใช้ว่างั้นเถอะใช่มันยังมีคนที่โกงระบบได้อ่ะค่ะเราก็แค่ย้ายตัวเองมาอยู่ในระบบที่มันโกงไม่ได้และเราก็โตจากตรงนั้นเราเริ่มฟาร์มของจากตรงนั้นเริ่มฟาร์มทักษะฟาร์มสกิลของเราขึ้นไปแล้วก็กล้าที่จะทำเพื่อความหลากหลายมากขึ้นกล้าที่จะทำซึ่งสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ค่ะความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันมีหลายสกิลมากนะคะแล้วก็มันมีหลายธุรกิจด้วยธุรกิจในอนาคตที่เราอยากจะทำคืออะไรคะณตอนนี้ค่ะไม่อีก2 ปีจะเรียนจบแล้วเนี่ยค่ะผมก็ยังอยากทำเรื่องเดิมเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยความที่ผมเล่นเกมแล้วมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเมตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสิ่งที่เราได้เปรียบกว่าคนอื่นคือ proof of work ของพ่อแม่ค่ะคุณพ่อผมเนี่ยเป็นทนายความมา30 ปีค่ะคำถามคือแล้วเราจะเอาเวลาไปเริ่มต้นใหม่ทำไมถ้าเกิดเราสามารถสตาร์ทเนี่ยเราไม่ได้สตาร์ทที่0เราสตาร์ทที่50ค่ะ ต่อให้เราบอกว่าเราอยากจะต่อยอดเป็นธุรกิจอื่นแต่การเริ่มต้นที่50มันไม่ได้หมายความว่าเป็นแค่เรื่องของความรู้อย่างเดียวค่ะมันมีทั้งเรื่องของคอนเนคชั่นทั้งเรื่องของอะไรก็ตามที่เราสามารถได้ค่ะภายในคนที่เลเวลเท่ากันค่ะนะฮะสรุปก็คือ passion ของเราตอนนี้คือเรื่องของกฎหมายครับกฎหมายด้านไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบถนัดตอนนี้อยากลองเรื่อยๆเลยฮะได้ทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นแพ่งทางอาญาปกครองแรงงานทรัพย์สินทางปัญญาคดีระหว่างประเทศอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองได้หมดด้วยต้องบอกว่าด้วยพลังของ AI มั้งอ๋อใช่ใช่ใช่ทีนี้เรามาพูดถึงกฎหมายคริปโตบ้านเราดีกว่าครับกฎหมายคริปโตบ้านเราณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะในฐานะคนที่อยู่ในวงการนี้วงการกฎหมายและวงการคริปโตความจริงมันมีสิ่งที่มันขัดแย้งกันอยู่นิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในมุมภาครัฐโอเคฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ก็ใช่แต่ถ้ามองในมุมเอกชนน่ะสิ่งที่เราจะเรียนกันในสายนิติศาสตร์ของกฎหมายเขาเรียกว่ากฎหมายเอกชนเนาะกับกฎหมายมหาชนกฎหมายเอกชนเนี่ยคือกฎหมายที่ใช้บังคับกับเอกชนซึ่งเขามีหลักคิดว่าถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ไม่ได้บอกว่ามันผิดอ่ะทุกคนสามารถทำได้ค่ะแต่โดยหลักคิดของกฎหมายมหาชนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกฎหมายที่บังคับกับรัฐบาลกับรัฐซึ่งมีอำนาจล้นฟ้าเพราะฉะนั้นเขาต้องออกกฎว่าถ้ามีกฎว่าให้เขาสามารถให้อำนาจเขาทำได้เขาถึงจะสามารถทำได้แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เรากำลังเอา2 เรื่องมาผสมกันเรากำลังจะบอกว่าเอกชนถ้าเกิดไม่มีกฎหมายถ้าเกิดไม่มีใบอนุญาตเรื่องนี้คุณไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้อ้าวแล้วถ้าเรื่องที่ไม่อยู่ในกฎหมายคุณก็ไม่สามารถทำได้ซึ่งมันไม่ใช่มันคือคนละเรื่องถ้าเรายังใช้วิธีนี้กันอยู่นวัตกรรมจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าเรายังกลัวกันอยู่ว่าการทำสิ่งนี้การทำสิ่งนั้นมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าทั้งที่เราเป็นเอกชนถ้าเกิดกฎหมายเขาไม่ได้ห้ามนะตอนนี้มันก็แปลว่าเราทำได้มันควรจะเป็นแบบนั้นครับแต่ว่าด้วยหลักคิดแล้วก็ด้วยการที่ว่ากันตรงๆระบบประเทศไทยมันต้องมีเส้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่มีเส้นถ้าเกิดคุณไม่มีอำนาจอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องอย่างน้อยที่สุดคุณไม่ได้ทำผิดแค่ปกป้องไม่ให้คนอื่นที่ไม่ดีและจะมาเล่นงานคุณก็ต้องระแวงคุณก็ต้องอยู่ด้วยความกลัวเราก็เลยไม่สามารถมีนวัตกรรมอะไรเกิดขึ้นได้เลยแม้กระทั่งในโลกของคริปโตเองก็ตามนั่นน่ะสินี่คือเหมือนเป็นจุดบอดของประเทศไทยด้วยเนาะครับในวันหนึ่งในอนาคตสมมุติว่าได้ไปอยู่ในจุดที่
แก้กฎหมายได้ อย่างนี้เลยดีกว่านะ10 ปีข้างหน้ามาคุยกันใหม่เพื่อแบบไม่รู้ละอาจจะมีสสที่ชื่อว่าอิสระอยู่ก็ได้ อยากแก้กฎหมายอะไรมากที่สุดคะ หลักๆผมมองว่าสิ่งที่เราอยากปรับเปลี่ยนมันไม่ใช่การแก้กฎหมายเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะการจะออกกฎหมายสักเรื่องนึงอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากฎหมายนั้นคุณเขียนสวยแค่ไหนคุณทำเท่แค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่ากฎหมายนั้นบังคับได้จริงหรือเปล่าค่ะยกตัวอย่างเหมือนอย่างกฎหมายเหล้าเบียร์อย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็รู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรค่ะประเทศเกษตรทุกประเทศในโลกนี้มีแอลกอฮอล์เป็นของตัวเองค่ะแต่เราออกกฎหมายว่าห้ามเขาทำห้ามเขาผลิตมันไม่ make sense นะผมอยากเปลี่ยนมุมมองของทั้งคนออกกฎหมายและคนใช้กฎหมายในทั้งวงการเลยว่าถ้าเกิดเรื่องไหนที่มันยังไม่ได้มีความเสียหายหรือต่อให้มีความเสียหายเรายังใช้กฎเก่าได้เนี่ยอย่าเพิ่งออกกฎใหม่เลยค่ะอย่าสร้างความกลัวเลยค่ะเข้าใจนี่ถึงขั้นนาฬิกาแบบอะลาร์มมิ่งขึ้นมาทันทีเลยมีอะไรเรื่องกฎหมายจะมีใครแบบมาแบบทีมสวอตลงวะผมซึ่งเริ่มแบบกลัวๆแล้วเนี่ยโอเคกลับมาในเรื่องของใช่ในยุคของเราเนี่ยก็เชื่อว่าอะไรมันก็คงจะดีขึ้นแหละเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อะค่ะเขาก็จะมีความคิดของเขาเนาะส่วน Gen Y อย่างพี่ฝ้ายเนี่ยก็ยินดีอยู่ละที่จะสนับสนุนนะคะเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะได้มาช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้เนาะทีนี้กลับมาว่าเฮ้ยเราไปทำงานกับไรชิปได้ยังไงพี่ตั้มพี่แจ็คกูเดย์นะครับแล้วเขาไปรู้จักเราได้ยังไงจริงๆอันเนี้ยตัวผมเองผมยังไม่มั่นใจเลยว่าพี่เขารู้จักผมได้ยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝ้ายไปถามเขาครับแต่หลักๆมันคือประมาณว่าแบบเราเริ่มจากการเป็น moderator ของDiscord ก่อนค่ะ Discord Local Bitcoin ค่ะเสร็จแล้วก็คุยกันนี่แหละนะครับแล้วก็บอกว่าแบบผมชอบอย่างนี้นะครับอยากเห็นวิชั่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมบอกกับพี่ตั้มว่าผมเห็นเพนพอยต์อย่างนึงในวงการ Bitcoiner ก็คือความรู้เนี่ยมันหายากมันยากจริงๆไหมตอนนั้นมันก็มีต้องแปลปะก็มีแค่อาจารย์ตั้มกับ Bitcoin Standard นะครับที่เป็นภาษาไทยอ่ะค่ะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราจะแก้ไขยังไงเราจะไปช่วยเขายังไงตอนนั้นก็เลยคุยพอพี่ตั้มถามเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเป้าหมายของผมอ่ะคืออยากมีแหล่งความรู้ที่ Bitcoiner ไทยเข้าถึงได้เป็นภาษาไทยค่ะพี่ตั้มแกก็เลยเห็นแล้วดึงเข้ากลุ่มของไลชิปค่ะครับผมแล้วก็ไปแปลบทความอะไรอย่างเงี้ยไปตรวจบทความจนกระทั่งมีไลชิปตั้งขึ้นมาแล้วก็มีคลิปมีต่างๆจนเป็นทุกวันนี้เราเขียนได้ดีไหมเอาจริงผมยังไม่เคยเขียนบทความเลยนะแต่ว่าเป็นตรวจเอาตรวจบทความตรวจกับแปลค่ะครับผมแต่คนที่เรียนกฎหมายมักจะเป็นคนที่เก่งเรื่องภาษาไหมภาษาจะสวยก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เพราะว่ามันอยู่กับงานเขียนเนาะมันคือเรื่องของการเสนอข้อเท็จจริงค่ะก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เรียนกฎหมายค่ะแต่ตอนเนี้ยเรียนแล้วค่ะก็ว่าจะลองอยู่พี่ตั้มต้องให้น้องได้ลองสักชิ้นนี่ผมโดนยิงใยยังไงก็ไม่รู้เลยต้องได้ลองสมมติว่ามีบทความ1บทความที่เขาอยากให้เราเขียนเราอยากเขียนเรื่องอะไรคะอยากเขียนหลายเรื่องมากเลยเอาสัก2เรื่องก็ได้ก็คงเป็นถ้าเอาแบบขึ้นมาในหัวเลยนะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลากับอะไรนะอาจจะเป็นการบริหารจัดการเวลาแล้วก็อีกเรื่องก็คงเป็นเรื่องของแบบผู้ประกอบการอะไรประมาณนี้แหละเกี่ยวกับ mindset พวกนี้แหละครับผมเวลาเราพูดถึงเรื่องเวลาเนาะพี่อยากจะรู้ว่าการศึกษาไทยอ่ะมันจำเป็นอยู่ไหมในฐานะที่เราคือผู้ที่ใช้ระบบแล้วเราก็เดินออกจากระบบแล้วเราก็พิสูจแล้วว่าเฮ้ยฉันก็อยู่ได้นี่ไม่จำเป็นแต่ว่าพอไม่จำเป็นปุ๊บมันจะเป็นในรูปแบบไหนอะคะคือคำว่าไม่จำเป็นของผมเนี่ยคือโอเคเรามองในแง่ของส่วนตัวเราที่เรามองว่าไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดเรามองในแบบการมีอยู่ของมันจริงๆเนี่ยมันก็ช่วยได้หลายคนได้หลายครอบครัวที่เขาไม่มีเวลาและเขาอยากจะปูพื้นฐานอะไรสักอย่างให้กับลูกเนี่ยมันโอเคแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้
ผมมองว่าก็คงเป็นเรื่องที่เราโปรโมทกันตั้งแต่แบบ30 ปีที่แล้วเรื่องของชายเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยครับ ค่ะ ให้เด็กเป็นศูนย์กลาง ค่ะ แล้วก็คือด้วยความที่พออยู่ในสายกฎหมายแล้วก็บวกกับคือพ่อผมก็เป็นทนายความที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ถ้าใครมาขอฝึกกับเขาเนี่ยเขารับหมดเลยนะ ค่ะ รับหมดเลยแล้วก็เรียกว่า free and open source อะเอางี้ดีกว่า ค่ะ คือใครอยากได้อะไรบอกหมดได้หมด เพราะฉะนั้นผมเลยจะมีแบบความคิดตรงนี้มาด้วย ว่าความคิดประมาณไหน ความรู้ต้องเป็นอะไรที่ฟรีและเข้าถึงได้ ความรู้ต้องเป็นอะไรที่ฟรีและเข้าถึงได้ ครับ เห็นด้วย ในทุกเรื่อง ในทุกเรื่อง ครับ ก็คือเป็นเรื่องของอิสรภาพเนาะ ครับ ในการเรียนรู้ ใช่ ซึ่งเรามองว่าในประเทศไทยเนี้ยมันมีอิสระมากพอหรือยัง มันอาจจะมีอิสระแต่ว่ามันไม่ได้มีเรียกว่าไงอะคนที่ชี้นำอะ ค่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะหมายความว่าถ้าเรากำลังพูดถึงระบบแบบใหม่เลย ค่ะ ที่ทุกคนสามารถไปเรียนรู้เรื่องที่ตัวเองอยากจะเรียนได้ด้วยตัวเอง มันจะอารมณ์เหมือนถ้าแบบดูในหนังจีนมันคือแบบสำนักต่างๆค่ะ เซาหลินอะไรทีเนี้ยมันยังขาดตรงนี้คนที่เป็นสเปเชียลเช่นอยากเรียนหมอ ค่ะ อยากเป็นหมอฉันอยากจะไปอยู่กับหมอแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะการที่จะสอนในทุกระดับความรู้ตั้งแต่อยากเป็นหมอถ้าประถมจะสอนอะไรอยากเป็นหมอถ้าเกิดเป็นปอเอกจะสอนอะไร ค่ะ ความรู้ที่มันหลากหลายและยืดหยุ่นให้เหมาะกับแต่ละคนนะฮะแต่ละช่วงวัยผมมองว่าความรู้มันเป็นอะไรที่มันยืดหยุ่นมากพอที่จะสามารถสอนให้กับทุกเพศทุกวัยได้ ค่ะ ก็คือต้องยืดหยุ่นมากพอเนาะที่จะ ใช่ สอนให้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็คนที่อยู่ห่างไกล ครับ ด้วย ใช่ ค่ะ ทุกวันนี้ถ้าเราอยากเรียนรู้อะไรเนี่ย เราไปเรียนรู้ที่ไหนคะที่ไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะ เรื่องอื่น AI ครับ AI ก็คือ ChatGPT อะไร ครั ต่าง บ ๆ ช่วยเรา อยากเรียนรู้เรื่อง entrepreneur เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลย ครับ ใช่ไหมคะค่ะ มองไว้ว่าประเทศไทยในสัก 5-10 ปีข้างหน้าในสายตาของเราเป็นยังไงจะเป็นยังไงต่อ ถ้าเรายังมีทิศทางนี้หมายถึงว่า อันนี้เราไม่พูดถึงแบบระบบอะไรล้มเหลวอะไรนะมันไร้สาระเรามองถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆดีกว่า ค่ะ ถ้าเรายังมีคอมมูนิตี้นี้เรายังมีแอคชั่นแบบนี้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีชื่ออยู่ใน Bitcoin Standard โอ้โห ค่ะ ครับ รุ่นเราอ่ะ มีใครเป็นบิตคอยเนอร์บ้างหรือยัง เพื่อนๆเราอ่ะ อ๋อมีน้องพี่เนไง มีเนใช่ ใช่ แล้วก็มีรุ่นผมก็จะมีอีกคนหนึ่งในไลฟ์ชิปก็จะชื่อพี่มูวี่ ค่ะ ก็รุ่นเดียวกับผมอะไรเงี้ย 3 คน ใกล้ๆกันใช่ 3 คน แล้วเราไปป้ายยาให้เพื่อนบ้างหรือยัง ยังไม่ได้ไป รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่หรือยังไง ไงมันก็คงอาจจะยังไม่ถึงเวลามั้งอะ ค่ะ ไรเงี้ยครับ ค่ะพี่ฝ้ายอยากรู้ว่าคน Gen Y อ่ะมองอนาคตยังไงแม้ยกตัวอย่างเช่นเจนพี่ฝ้าย ครั เนี่ย บ เรียนจบไปยูต้องไปเป็นหมอเป็นวิศวกรใช่ไหมคะเจนซี โอ้ยไม่เจน Y ถูกแล้วเจน Y ก็คือเจนเราอ่ะก็คือแบบไปเป็นหมอเป็นวิศวกร เข้าไปในทำงานบริษัทที่มันแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเจนเราอ่ะเจนซีอะค่ะ มันน่าตกใจมากครับเพราะว่าไม่ต่างกัน อ๋อไม่ต่างกันเลยเหรอยังเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิมครับ อ๋อโอเค จากที่สัมผัสนะฮะจากที่เคยได้คุยเหมือนเดิม ค่ะ หมอวิศวกร ค่ะ มันก็คงเป็นเรื่องของความมั่นคงอะนะเนื่องจากอาชีพพวกนี้อาจจะให้ความมั่นคงได้มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ ครั คะ บ แล้วแต่ประเทศด้วยค่ะ เราอยู่ในประเทศไทยด้วยนะแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็คงเป็นฝั่งที่เนี่ยเขาสร้างผู้ประกอบการกันมากๆเลยนะคะที่อเมริกาเขาเน้นมาก ซึ่งเราก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าสกิลของผู้ประกอบการเนี่ยมันเป็นสกิลที่แบบเยอะมากเลยที่เราต้องใช้ เราคิดว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการแล้วเรามีสกิลอะไรแล้วบ้างณวันนี้นะคะ ผ
ผมว่าผมณวันนี้นะฮะสกิลในการ lead พอจะมีบ้างในการที่ด้วยความที่พอเราต้องพุชอะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับรับแบบเหมือนรับงานจากพ่อมาเงี้ยรับหน้าที่มาเราก็ต้อง lead ในการที่เราจะสร้างระบบหรือสร้างงานอะไรสักอย่างออกไปสกิลในการสื่อสารนะครับก็พอมีบ้างในการที่เราอยากจะสื่อสารเรื่องที่เราต้องการหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องที่เราแบบต้องการอะไรแบบเนี้ยครับผมแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้แบบค่อนข้างจะรวดเร็วผ่านแบบAI หรืออะไรอย่างเงี้ยเครื่องมือที่มันเข้ามาเพราะว่าบางทีความรู้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้แล้วเราแบบเหมือนฉีดเข้าสมองเลยปื๊ดโอเคอะไรอย่างเงี้ยให้พอใช้ได้ในระดับหนึ่งที่เราจะสื่อสารได้ครับผมพูดถึง AI บ่อยมากครับคิดว่าวันหนึ่งเราจะลองสร้าง AI ด้วยตัวเองไหมแน่นอนนะโอ้โหพี่ฝ้ายจะรอ AI ที่ชื่อว่าอิสระ น่าจะเป็น AI เกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างงี้ป่ะอาจจะมีแบบเรื่องแบบเล่นๆบ้างอะไรเงี้ยมีอนิเมะอะไรค่ะก็ได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจมากนะคะว่าอย่างน้อยก็มีน้องๆนะคะที่แบบอยากทำอะไรใหม่ๆที่มันอินโนเวทีฟเนาะค่ะก็เราอยากเห็นสังคมไทยเป็นยังไงบ้างในสายตาของคน Gen Z เป็นคนที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อฮะค่ะเราเชื่อแบบไหนเราไม่ใช่แค่พูดแต่เราต้องเชื่อและเราต้องทำสิ่งนั้นอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆเราเชื่อว่าอายุตัวอย่างนะถ้าเกิดคนเชื่อเรื่องรัฐสวัสดิการอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคุณรู้ว่ารัฐสวัสดิการมันต้องจ่ายภาษีสูงๆค่ะคุณก็ต้องทำแบบนั้นเพื่อสนับสนุนรัฐสวัสดิการค่ะไม่ใช่ว่าคุณสนับสนุนรัฐสวัสดิการแต่ว่าแบบฉันไม่ยื่นภาษีอะไรเงี้ยฉันแบบเงินเดือนขั้นต่ำฉันไม่ต้องจ่ายมันก็ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดเราเป็นบิตคอยเนอร์เราก็ต้องทำในสิ่งที่บิตคอยเนอร์ควรจะทำการเก็บออมการเก็บออมการมองการไกลค่ะอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับมันคือสิ่งที่ควรจะทำค่ะอายุเรายังน้อยเราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะจะพยายามกินให้ได้อย่างน้อยก็โอแมดก็ดีนะครับผม2 มื้ออะไรเงี้ยก็ฟาสติ้งก็มีบ้างครับผมแล้วก็โลคาร์บครับผมก็จะมีออกกำลังกายบ้างค่ะทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของชีวิตเราเนาะที่พี่ฝ้ายอาจจะบอกว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างดีเลยแหละครับค่ะแต่ทีนี้ในประเทศไทยของเราอะค่ะเป็นพีระมิดเนาะคนที่อยู่ข้างล่างพีระมิดเขาอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนเราคนที่อยู่ใน Gen C ก็เช่นกันมันก็มีทั้งเด็กบนดอยที่เขาแบบต้องกระเสือกกระสนอยู่ตรงเนี้ยในฐานะที่เป็นคนรุ่นเดียวกันเราจะบอกกับเขาว่ายังไงบ้างในเรื่องของการเงินนะคะค่ะผมอยากเริ่มจากตรงนี้คนที่มีโอกาสมากกว่าคุณต้องกล้ามากกว่าเพื่อที่จะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีกว่าต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะสมมติว่าคนที่มีโอกาสมากกว่าเนี่ยก็พยายามทำแล้วล่ะนะคะอย่างเราเนี้ยเราก็ไปบนดอยไปให้ความรู้แต่เราค้นพบว่าเด็กๆบนดอยเขามีคำถามให้กับเราคือเรียนไปเพื่ออะไรชีวิตเขาก็แบบอยู่ตรงนั้นอยู่บนดอยผมมันเป็นเรื่องที่พูดยากแต่ว่าเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้ค่ะผมมองว่าอย่างนี้นะฮะค่ะถ้าเรามองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาเราเสนอทางแก้แล้วแต่เขาไม่ได้มองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหามันคุยคนละภาษามันคุยกันไม่รู้เรื่องละค่ะมันก็ต้องรอเวลาที่เขาจะเจอปัญหานั้นด้วยตัวเองมากกว่าเนาะเห็นด้วยทุกประการว่าจริงๆแล้วคนเราต้องไปเผชิญกับปัญหาก่อนแล้วถึงจะมองหาทางแก้ค่ะทีนี้ไม่ได้ลงเรื่องเทคนิคอะไรเลยนะเรื่องของบิตคอยน์ แต่ว่าคุยเรื่องการศึกษาซะเยอะเนาะค่ะไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะทำอะไรบ้างคะทำงานแล้วก็ทำงานครับจริงป่ะเนี่ยครับ7 วันเลยเหรอครับการที่มาเชียงใหม่ครั้งนี้เหมือนได้มาเที่ยวหรือเปล่าก็เที่ยวนะเที่ยว
ค่ะ เที่ยว แต่เมื่อกี้ก็เห็นทำงานอยู่นะคะ ครับ ชินแล้วแหละ ค่ะ ก็คือชอบทำงาน ใช่ ค่ะ ชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ อืมหลักๆก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ว่าเอาจริงนะถ้าพูดถึงอ่ะแค่ได้ออกนอกบ้านผมก็รู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วนะ อ่า แค่แบบไปศาลอย่างเงี้ยผมยังรู้สึกว่าได้ไปเที่ยวเลย ค่ะ แล้วยังเล่นเกมอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ก็เล่นครับแต่เบาลงเยอะเลย เบาลงเยอะเล อะไร ย หรอที่ทำให้รู้สึกว่าพอละเกมอ่ะไม่เล่นละ เกมชีวิตจริงมันหนุกกว่า นี่ทำไมเกมชีวิตจริงมันเป็นยังไงล่ะคะ มันเราโหยหารีวอร์ดแต่ว่ารีวอร์ดที่ได้มันเป็นแบบในโลกที่ไม่จริงอ่ะ ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นโลกที่จริงกว่า มันเป็นความจริงที่จริงยิ่งกว่า แล้วรีวอร์ดที่น้องกำลังโหยหาอยู่ณวันนี้คืออะไร มันคงเป็นเราทำดีมก็มีผลตอบแทนใช่ไหม ค่ะ เราทำงานที่ศาลอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไหนจะเรื่องของสิ่งที่เราทำแล้วมันมีคนเห็นคุณค่า เช่นอะไรคะ นิทานอิซุป แล้วก็พี่ซุปก็อยู่ตรงนี้พอดีด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อจริงๆทำนิทานอีซุปกับพี่ซุป ครับผม หรอ ใช่ครับ อยากรู้ว่ามันเกิดมาเป็นนิทานอีซุปเนี่ย รู้เข้าใจว่ามาจากนิทานอีสปเนี่ยมันมาได้ยังไงคะ นั่นสิพี่ซุปมันมาได้ยังไงนะ คือมันเป็นเรื่องคือพยายามจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมฟังเลย หลักๆก็มันเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองแหละครับในแง่มุมที่คือพอเราเข้ามาในบิตคอยอ่ะมันจะมีเศรษฐศาสตร์ออสเตรียน ค่ะ กับแนวคิดอิสระนิยม ค่ะ ที่ทางฝั่งบิตคอยเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นแนวคิดหลักที่คนเหล่านี้เชื่อถือ ค่ะ ซึ่งมันเป็นแนวคิดที่ไม่ได้มีความนิยมสมชื่ออิสระนิยมเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเห็นด้วยกับเศรษฐศาสตร์แบบออสเตรียนไหม เห็นด้วย ช่วยสรุปคร่าวๆหน่อยค่ะว่าเศรษฐศาสตร์แบบออสเตรียนมันจะเหมาะกับประเทศไทยยังไง คนไทยเป็นออสเตรียนอยู่แล้ว ยังไงเล่าหน่อย เรามีกฎหมายที่ถ้ามีเงินก็สามารถใช้ได้อะถ้ามีเงินก็สามารถกลับกฎหมายได้อะไรเงี้ยมันก็ออสเตรียนที่สุดแล้วอะคนได้ทุนนิยมเสรี แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันแฟร์ไหมมันแฟร์กับคนในสังคมเราไหม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องกลับมามองอีกนิดนึงว่าไอ้คำว่ามีเงินแล้วมันสามารถนั่นกฎหมายได้อะกฎหมายที่ว่านั้นมันแฟร์หรือเปล่า ในบางเรื่องนะฮะ ค่ะ ในบางเรื่อง ค่ะ แต่ในบางเรื่องที่มันเป็นการที่แบบเราเห็นอยู่ทนทั่วว่าทำผิดมัน ค่ะ ผิดต่อความรู้สึกเรา แต่เขายังสามารถกลับผิดเป็นถูกเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้ ค่ะ ตัวอย่างนะฮะแต่ถามว่ามันแฟร์ไหมผมก็รู้สึกว่าถ้าในระบบปกติมันแฟร์มันแฟร์ตรงที่ใครทำอะไรได้รับผลแบบนั้น ค่ะ ถ้าเกิดคือมันไม่ใช่แค่ว่ามีเงินและสามารถแบบกลับกฎหมายได้นะฮะคุณต้องมีเวลาที่ต้องลงไปด้วยนะ ค่ะ ในบางครั้งคุณต้องตีสนิทกับเจ้าพนักงาน ในบางครั้งคุณต้องเอาเวลาเนี่ยลงไปทุ่มเทกับงานสังคม เพื่อที่คุณจะได้มันคือเรื่องของความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อใจกันนะฮะเรื่องกฎหมายอ่ะ ค่ะ สรุปคือมีเงินแล้วสามารถที่จะ ไม่ได้นะคุณต้องมีอย่างอื่นด้วยนะ ก็ มีเงินอย่างเดียวคุณทำไม่ได้นะ แล้วเราเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ไหม มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เห็นด้วยแต่มันก็มีคนทำอ่ะมันเพราะฉะนั้นก็เห็นด้วยแล้วกันครับผมใช่ แล้วโอเค ก็คือเราเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้นะคะโอเคงั้นทีนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าประเทศไทยมันก็เป็นออสเตรียน ครับ มันใช้แพทเทิร์นนี้เลยแต่คนน่ะก็ยังไม่มีกินไม่มีใช้อ่ะ มันเป็น เราจะแก้ยังไงอ่ะ ออสเตรียนในแนวคิดที่ว่าประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่มีความอิสระนิยมมีความปัจเจกสูง ค่ะ แต่มันดันมีระบบเฟียดที่ครอบไว้อยู่ ค่ะ บวกกับอันนี้เรากำลังแบบพูดถึงหลายๆปัญหาที่มันแยกออกมาแล้วเอามารวมกันนะฮะ ค่ะ มีแนวคิดอิสระนิยมก็จริง มีแนวคิดออสเตรียนบ้างก็จริง แต่ระบบเฟียดคุมก็อยู่บวกกับ human wear ค่ะ หรือนิสัยประจำชาติที่เราไม่ได้ขยันขนาดประเทศอื่น ค่ะ มันเลยเป็นปัญหาทุกวันนี้ แล้วคิดว่าปัญหานี้จะแก้ไขได้ภายในยุคเราไหม
ประเด็นที่หนึ่งคือถ้าเกิดมองเป็น0 ถึง 100อ่ะผมไม่ได้มองว่าเราจะมองสังคมอุดมคติเลยว่าแบบไม่มีคนจนเลยอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่แต่ถ้าถามว่ามันมีมากกว่าปกติไหมก็มีซึ่งปัญหาก็มาอย่างจากที่บอกไปก็คือระบบเฟียดกับนิสัยประจำชาติบางส่วนถามว่าถ้าเกิดสามารถแก้ได้ไหมมันก็คงไม่ได้แก้ได้ในยุคเราทั้งหมดในยุคน้องเลยนะในยุคเจนซีแม้กระทั่งในยุคผมก็ตามมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือทำยังไงดีล่ะเนี่ยตัวเราแก้ไขที่ตัวเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้ยังไงคะให้ออกจากนอกเกมอย่างเงี้ยหรอเราออกแล้วก็ช่วยคนอื่นด้วยนี่เขาก็หลอกเขาออกแล้วก็ต้องช่วยคนอื่นด้วยนะคะค่ะก็นะก็โอ้โหก็เป็นน้องที่พูดคุยสนุกมากนะคะแล้วก็เก่งมากๆด้วยในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็สังคมในอุดมคติละกันสังคมในอุดมคติของเราเป็นยังไงใครค้าม้าค้าใครค้าช้างค้าทำอะไรก็อยากทำอะไรก็ทำตามใดที่มันไม่ได้ไปล่วงละเมิดคนอื่นอยากจะไปดาวอังคารไปดาวพลูโตอะไรก็ไปค่ะเมื่อตอนต้นรายการมีบอกว่าความรู้สึกก็คือความไม่ความไม่ปลอดภัยก็คือไม่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้รู้สึกปลอดภัยหรือยังเอ่ยมันอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายค่ะแต่เรารู้แล้วว่าเรามาถูกทางนี่โอเคมาเส้นทางที่ถูกต้องแล้วใช้พาหนะถูกแล้วครับผมโอเคมันก็เลยทำให้เราแฮปปี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมใช่ครับค่ะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องแบบจีบสาวสาวคนนั้นจะต้องรู้เรื่องบิตคอยน์ด้วยไหมเนี่ยโหคำถามยากเหมือนกันนะเนี่ยผมก็ไม่เคยจีบสาวซะเลยอยากรู้ว่าคนที่มาอยู่ข้างๆเราค่ะในอนาคตค่ะเขาจะต้องเข้าใจในเรื่องสิ่งเหล่านี้ด้วยไหมหรือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาเธอรอดเองถ้าเอาแบบจริงๆเลยผมมองว่าไม่จำเป็นต้องรู้นี่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคือคุณก็ต้องเชื่อว่าเราจะพาครอบครัวไปในทางที่ถูกค่ะครับผมก็แค่สนับสนุนการตัดสินใจของเราก็พอค่ะโอ้โหหล่อมากค่ะแค่สนับสนุนการตัดสินใจของเขาก็พอนะคะค่ะเอาล่ะก็ทีนี้จะถามว่าถ้าเกิดมีใครอยากตามเราfollow เราไปที่ไหนได้บ้างอย่างแรกเลยนะครับผมช่องไลฟ์ชิปครับผมนิทานอิซุปนะครับผมหรือไลฟ์ทอล์กหรือจัดอีโคโนมิกนะครับผมมีหลากหลายรายการให้เลือกครับแล้วก็ถ้าเกิดช่องทางส่วนตัวเนี่ยก็จะมีทั้งของคุณพ่อนะครับผมรายการกฎหมายชาวบ้านมีเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10:00 นถึง 12:00 นโดยประมาณนะครับผมทางช่องทางก็มีทาง AM ออกรายการวิทยุนะครับผมของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะครับกฎหมายชาวบ้านนะคะครับผมซึ่งอีกหน่อยเนี่ยจริงๆตอนนี้เราก็เป็นคนจัดรายการแล้วนี่ใช่ไหมก็จะมีอิสระอยู่ในนั้นนะคะโอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาพูดคุยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนคุณภาพมากๆเลยในเจนซีนะคะแล้วก็พี่ฝ้ายคิดว่าวันหนึ่งเราคงได้เจอกันนะคะเราได้เห็นอาจจะเป็นสสก็ได้นะเห็นอย่างเงี้ยอนาคตอาจจะเป็นสสก็ได้แล้วเขาอาจจะช่วยให้ประเทศนี้แน่นอนค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้ค่ะเราสามารถขับเคลื่อนภาคประชาชนได้นะคะเชื่อว่าเราจะเป็นเจนที่สามารถเปลี่ยนประเทศนี้ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ